สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพอกับตาลอีกแล้วนะคะกับช่องหัตถาชาแนลค่ะอันนี้ก็ EP ที่14แล้วค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ตาลขอนำเสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านอิสลามที่ตาลเคยบอกให้ฟังที่ใส่เครื่องในงัวใส่ลิ้นงัวอย่างเสียจ้ะอันนี้ตาลกับปรุงมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ เสียงแหบในเด้อพี่น้องมื้อนี้เจ็บคอเสียงเซ็กซี่เนี่ยของแก้มกับมีพริกค่ะแล้วก็กะปิไอ้2อันนี้ซื้อมาเองพี่น้องก็ผักจังซี่ก็ซื้อมาเองจ้ะร้านเพิ่นบ่มีให้อยากกินอีหยังเผ็ดๆมันสิได้สวงจ้ะสิได้เศร้าเจ็บคอหรือเปล่ามาพี่น้องลงมือกันเลยค่ะเครื่องให้เป็นใจให้หมดด้วยพี่น้องผักอีริ้วตับงัวจังซี่ก็ใส่จ้ะยกนะคะกินน้ำเย็นบ่ได้ได้กินน้ำธรรมดาอันนี้ลิ้นงัวจ้ะอันนี้ลิ้นงัวพี่น้องอันนี้ตับพี่น้องตับงัวจ้ะแซ่บแห้งกินอยู่ร้านแห้งแซ่บบักพริกโบ๊ทได้ขวบพี่น้องเอาเวฟเอาเพราะมันนิ่มๆหอมๆมันไม่แนวขวบพี่น้องมันไม่มองขวบถ้าได้กินกับพริกเวฟสิได้ลงสิได้ให้อันนี้ลิ้นวัวค่ะกรุบกะเพราลิ้นงัวยังเสียกับมีพี่น้องบ้านเพิ่นพาคิดดูพี่น้องเครื่องได้หลายอันนี้ปอดมั้งพี่น้องปอดงัวบ่ข้าวแล้วค่ะเพิ่นเฮ็ดบ่ข้าวล่ะเนี่ย
แซ่บผู้ใดบ่มากินเครื่องในอยากจะกินได้บ่มีข้าวบ่มีกลิ่นจ้ะเปื่อยแซ่บเสียงเซ็กซี่นะเด้อพี่น้องใส่ลงเป็นหน่วยเลยจะได้ไห้กันไห้ก้มกันอยู่นี่แหละตับงัวพี่น้องลองพริกอันนี้เบิ่งพี่น้องพริกนุ่มว่ะปักพริกอีกอย่างก็เขาเอิ้นพริกกะเหรี่ยงว่ะเผ็ดพี่น้องพริกอันนี้ขึ้นดังเลยเหมือนกันพี่น้องวันนี้บ่มีของหวานพี่น้องบ่สบาย
พี่น้องสำหรับวันนี้เดี๋ยวตาลกสิขอตัวลาไปก่อนด้วยค่ะเดี๋ยวมื้อนี้อาจจะมี EP 2 ค่ะเดี๋ยวไว้พอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ